ช่วงนี้ฟ้าฝนอาจจะไม่เป็นใจแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภัยครับโดยล่าสุดนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับได้สั่งทุกหน่วยในพื้นที่เสี่ยงภัยพายุวิภาเตรียมกำลังคนเครื่องจักรศูนย์พักพิงพร้อมรับสถานการณ์อย่างเต็มที่ครับพื้นที่ภาคเหนือครับถูกจับตาเป็นพิเศษมีทั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องจักรหนักและศูนย์อพยพรองรับครับขณะที่ปพตั้งวอลลุ่ม24 ชั่วโมงให้โทรแจ้งเหตุที่สายด่วน1784ครับและขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับรู้ก่อนปลอดภัยกว่าครับ